ตอนนี้อยู่ที่หาดลาวายค่ะ แล้วที่เห็นข้างหน้าโน้นก็คือเกาะบอนนะคะมีเรือเยอะเลยใครอยากจะเช่าเรือตรงนี้ไปเกาะบอนก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 หรือ 1,200 บาทค่ะหาดไม่สวยนะคะที่นี่ King and a queen, gold crowns, everything. This is all that I dream. This is all that I dream. 18 every day. ตลอดริมหาดลาวายเลยนะคะเขาจะมีป้ายแบบนี้ค่ะบริการเรือให้เช่าหรือว่าเหมาลำเรือไปที่เกาะแถวนี้ค่ะราคาย่อมเยาด้วยตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะมาทานอาหารได้เลยบรรยากาศดีวันนี้ลมดีมากเลย So tell me if you're feeling something. You know I hate living in the dark. Don't tell me that it's all for nothing. You know that you had me from the start.ตอนเย็นค่ะถ้าจะสวยThe sunshine coming our way gets closer every day. I see the lights of your car coming down the boulevard. This night is all that we have. Let's run and never look back. This night is all that we have. Let's run and never look back. The sunshine coming our way gets closer every day. ทุเรียนทุกร้านเลยนะคะนักท่องเที่ยวชาวจีนจะชอบมากข้างหลังเนี่ยเป็นลาวายซีฟู้ดนะคะเขาก็จะขายอาหารทะเลสดๆแล้วเราก็ซื้อแล้วก็ไปให้ร้านอาหารที่นี่ค่ะเขาปรุงให้กันนึ่งจะปิ้งจะย่างได้หมดเลยหอยแม่นางโลละ300เอาทำอะไรอร่อยปูดาวค่ะขายเป็นตัว2ตัว300ไม่ใช่ปูม้านะคะนี่ปูม้านะคะเขาบอกว่าปูดาวจะหวานกว่าปูม้านะคะอร่อยกว่าแล้วเนื้อก็เยอะกว่าด้วยปูละ300ค่ะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่หอยหน้ายักษ์นะคะถ่ายกับคนน่ารักดูสิแม่ค้าขำแม่ค้าขำเขาออกจะน่ารักเรียกเขาว่าหอยหน้ายักษ์เอาไปทำอะไรทานคะดึงตัวออกมาหั่นแล้วผัดกะเพราหรือลวกจิ้มนี่3ตัว200 บาทค่ะมีร้านเยอะเลยค่ะขายอาหารทะเลสดๆแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านอาหารซื้อแล้วก็เอาไปที่ร้านนะคะให้เขาปรุงให้เลยกินกระเดี่ยวนี่คือกั้งค่ะมีหวานโลเท่าไหร่คะโล400นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะคะมาเลือกซื้อกุ้งรัสเซียจะสีสวยเหมือนสาวรัสเซียค่ะจะสวยเซ็กซี่เดี๋ยวผมถ้าวันหนึ่งนี่เลยพี่อาหารจานโปรดของคนจีนเลยพี่เอากองทุนตลาดพี่ได้กุ้งรัสเซียค่ะแล้วก็ปูดาวหอยหวานไปทำกับข้าวกันแม่จะให้ร้านมุกมณีทำให้นะคะน้ำมันหอยนะคะรัสเซียน้ำจิ้มอร่อยค่ะร้านนี้คล้ายๆกุ้งแช่บ๊วยเลยหอยหวานผัดน้ำมันหอยค่ะ3ตัว1 คำมาภูเก็ตอย่าลืมแวะมาทานนะคะ